สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับวันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับที่เราจะมาพูดคุยกับทางอดีตนักฟุตบอลนะครับที่ถือว่าเป็นอดีตนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ว่าได้นะครับในวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ใน Major League Soccer นะครับเขาเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้ลงเล่นอยู่ใน Major League Soccer นะครับแล้วก็ทางบริษัทของเรานะครับ The Agency College Recruit นะครับก็หวังว่าจะมีคนไทยคนที่2คนที่3คนที่4หรืออีกหลายๆคนนะครับที่จะไปโลดแล่นในเวทีลีกสูงสุดของฟุตบอลในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับประมาณ13ท่านแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนายแอนโทนีด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักก่อนดีกว่านะครับว่าทางวันนี้ผู้จัดรายการของเรานะครับเป็นใครทำอะไรเรามีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับกีฬายังไงบ้างนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จักเราหรือน้องๆที่รู้จักเราแล้วนะครับยังไงขออนุญาตแนะนำในส่วนของบริษัทเรานิดนึงนะครับเอาละฮะครับผมครับก็ Do you want to play and study in USA นะครับใครที่ต้องการที่จะไปเรียนแล้วก็ไปเล่นกีฬานะครับที่สหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับบริษัท The Agency College Recruit แล้วก็โครงการ US College Sport Camp Asia นะครับเราเป็นบริษัทแล้วก็โครงการที่ให้คำปรึกษาสำหรับน้องๆที่ต้องการศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับบริษัทเราเปิดมาแล้ว9ปีนะครับปีนี้เข้าปีที่10เราสามารถที่จะสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษากับน้องๆที่ต้องการไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาต่างๆนะครับที่เราสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษาจนน้องๆเนี่ยได้เข้ามหาวิทยาลัยมากกว่า400คนนะครับรวมถึงระดับไฮสคูลด้วยนะครับก็บริษัทของเราตั้งโดยคุณจอร์จนะครับเมื่อ9ปีที่แล้วนะครับก็เป็นปณิธานนะครับเพราะว่าคุณจอร์จก็เป็นคนกีฬาแล้วก็อยากให้คนไทยนะครับประสบความสำเร็จทางด้านกีฬาแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นนักกีฬาแนวหน้าระดับโลกนะครับก็เป็นปณิธานที่คุณจอร์จก็ตั้งขึ้นมารวมถึงไม่ทิ้งเรื่องของการศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเราก็มีทีมงานที่อยู่ทั้งในไทยแล้วก็อยู่ทั้งที่อเมริกานะครับรวมถึงอยู่รอบๆเอเชียของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์นะครับรวมถึงในยุโรปเราก็มีนะครับรวมถึงออสเตรเลียนะครับนี่ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นทีมงานที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับส่วนคุณจอร์จจะอยู่ที่อเมริกาคอยดูแลน้องๆนะครับที่ได้รับทุนแล้วก็ไปเรียนอยู่ที่นั่นนะครับก็บริษัทของเรานะครับดูแลน้องๆนะครับตั้งแต่ในระดับมัธยมศึกษานะครับอุดมศึกษานะครับจนถึงการก้าวไปสู่โปรนะครับเราก็สามารถที่จะดูแลน้องๆในส่วนของตรงนี้ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างของน้องๆที่ประสบความสำเร็จนะครับที่เราให้คำปรึกษาน้องๆนะครับจนได้รับนะครับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับทั้งในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในระดับมัธยมนะครับนี่ก็จะเป็นนักฟุตบอลอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็น้องทอมมี่นะครับเป็นนักฟุตบอลทีมเด็กครับไม่เห็นแชร์สกรีนแล้วครับเห็นไหมครับไม่เห็นครับเห็นไหมครับตอนนี้เห็นไหมครับไม่เห็นครับเห็นครับเห็นแล้วไหมครับเห็นแล้วเห็นครับโอเคนะครับโอเคนี่ก็เป็นน้องๆนะครับในช่วงโควิดนะฮะหลายๆคนโควิดคิดว่าน้องๆจะบินไปเรียนต่อไม่ได้นะครับนี่เรายกตัวอย่างมาเฉพาะในช่วงของโควิดนะครับที่เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลโดยเฉพาะนะครับเรามีอีกหลากหลายชนิดกีฬาที่น้องๆไปนะครับตอนนี้จะเป็นแค่เรายกตัวอย่างเฉพาะแค่ฟุตบอลนะครับก็มีหลายๆท่านที่อยู่ที่นั่นแล้วนะครับแล้วก็กำลังเตรียมตัวบินไปนะครับก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับที่กำลังฟังอยู่น้องๆที่กำลังฟังอยู่นะครับอยากให้ทราบว่าอเมริกานะครับยังเปิดประเทศเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังให้ทุนกับนักเรียนนักกีฬานะครับไปเรียนเหมือนเดิมนะครับน้องๆกลุ่มนี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยไปในช่วงของโควิดทั้งนั้นนะครับ
นะฮะก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใครสนใจนะครับเรื่องของการรับคำปรึกษานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของเรานะครับในเว็บไซต์ของเรานะครับ theagencycollegerecruit.com นะครับหรือตามใน Facebook ของเรานะครับหรือสามารถสอบถามเราผ่านทางวิดีโอหรือไลฟ์สดผ่านทางนี้ได้นะครับก็วันนี้เรามีเวลาคุยกันนี่นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็อยากจะกล่าวถึงแอนโทนีนิดนึงนะครับก็เป็นความประทับใจส่วนตัวนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเคยไปดูทั้งเขาเล่นที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็เล่นที่แบงคอกยูไนเต็ดนะครับจนตอนนี้แอนโทนีอยู่ที่อเมริกานะครับเราก็เลยอยากจะให้น้องๆได้เห็นว่าที่อเมริกาเนี่ยในลีกของเขาเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะคุยกับแอนโทนีนะครับเราตั้งชื่อของเขาว่าจากนักเตะมหาลัยนะครับสู่กัปตันไทยลีกนะครับแอนโทนีมีประวัติการค้าแข่งแล้วก็การเรียนที่ดีมากนะครับเขาได้แชมป์มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับเป็นในระดับของมหาวิทยาลัยที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับของ NCAA นะครับตรงนี้แอนโทนีเขาได้แชมป์มาแล้วนะครับก็เป็นความสำเร็จในเรื่องของการเรียนในมหาลัยแล้วก็การเล่นฟุตบอลในมหาลัยหลังจากนั้นนะครับเขาก็ถูกซานโฮเซ่นะครับดราฟตัวนะครับเข้าไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ทำให้เขาเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกนะครับที่เล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับแล้วก็บินกลับมาบุรีรัมย์นะครับด้วยความมีเชื้อสายในส่วนของคนไทยอยู่นะครับแล้วก็มาช่วยพัฒนาลีกไทยนะครับอยู่กับบุรีรัมย์ประสบความสำเร็จมากมายจนก้าวสู่สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับวันนี้ไม่ใช่มีผมแค่คนเดียวที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้เรามีโค้ชตั้มนะครับสราวุธเขยนอกสวัสดีครับโค้ชตั้มครับครับสวัสดีครับพ่อเดชครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแอนโทนี Hello Anthony Hello everyone สวัสดีครับสวัสดีนะครับแล้วก็เรามีล่ามอีกท่านหนึ่งนะครับคุณแบงค์ครับขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆนะครับคุณแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอเคครับคุณแบงค์นะครับสุภพิษนะครับจะมาช่วยเราพูดคุยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะถามคำถามกับแอนโทนีนะครับแต่ไม่สามารถสื่อสารกับแอนโทนีได้นะครับก็สามารถที่จะเปิดไมค์แล้วก็พูดคุยเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเราจะมีคุณแบงค์นะครับช่วยเราในวันนี้ครับโอเคตรงนี้ผมส่งต่อให้กับทางคุณแบงค์และโค้ชตั้มครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวนิดนึงครับก่อนจะถึงคุณแบงค์ตรงนี้น่าสนใจมากตรงนี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับเส้นทางนะครับของแอนโทนีนะครับแอนโทนีเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยครับโครงการ US College Sport Camp Asia กับบริษัท Agency College Recruit เนี่ยเราดูแลเฉพาะแค่ในมหาลัยนะครับเมื่อ9 ปีที่แล้วเนี่ยเราดูแลน้องๆในเรื่องของการที่จะไปเรียนต่อที่อเมริกาแค่ในเรื่องของมหาลัยนะครับแต่เราเห็นว่าในอเมริกาเนี่ยเขามีทุนตั้งแต่ในระดับไฮสคูลนะครับก็คือในระดับมัธยมศึกษานะครับมหาวิทยาลัยนะครับจนถึงเรื่องของอาชีพที่เราจะดูแลต่อนะครับดังนั้นเนี่ยแอนโทนีเนี่ยเราก็ได้ศึกษาตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเคสแอนโทนีเลยนะครับที่เราส่งเด็กไปในส่วนของระดับมัธยมศึกษานะครับแอนโทนีเนี่ยเขาเริ่มมัธยมศึกษาจาก IMG นะครับก็ได้ทุนที่ IMG นะครับจนมหาวิทยาลัยแอครอนนะครับให้ทุนกับเขานะครับในการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยจนความสำเร็จของเขาในเรื่องของมหาวิทยาลัยนะครับก็ถูกทีมจาก MLS ดราฟตัวเข้าไปเล่นนะครับในซานโฮเซนะครับแล้วก็บ้านปลายของเขาก็กลับมาเล่นในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนะครับในฐานะกัปตันทีมนะครับตอนนี้แอนโทนีอยู่ที่อเมริกาแล้วครับก็ขอจบตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็อย่างที่เรียนครับเราดูแลในระดับมัธยมศึกษาอุดมศึกษาแล้วก็จนถึงโปรครับครับคุณแบงค์เชิญต่อเลยครับขอบคุณพี่เอกนะครับครับก็ first and foremost I'd like to welcome Mr. Anthony and Pavitagong to the floor, please. Thank you for having me. It's a pleasure to be here. I'm excited to get into this. Okay, thank you for joining us. โอเคครับคำถามแรกที่เราจะถามแอนโทนีนะครับเราจะย้อนวัยไปเมื่อ18 ปีที่แล้วที่เขาอายุเพียง16 ปีในขณะนั้นที่เขาอายุกำลังไล่เลี่ยกับน้องๆที่อยู่ในห้องนี้นะครับว่าเขา
เขาเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำมาในจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ Okay, Anthony, first and foremost, let's go to the first questions. Let's throw it back 18 years ago when you were only 16. Would you be able to think, have you ever thought that you would be accomplish these achievements you had for your previous career? Yeah, so 18 years ago, wow, seems like a long time, but I would not have imagined the career I've had. I'm very grateful for the career I've had. But at 16, I would definitely tell you that I had dreams to be a professional athlete. I think most kids that are playing a sport, they dream big, in which they should. But the biggest thing was at 16, it's the work you put in. It's the things you do to try to make those dreams a reality. It's one thing to dream, but you need to put work in to actually make those dreams come true. So I did have a feeling when I was 16 because I really wanted it. And that's something that many kids need. They need that drive and that motivation to really pursue their dreams. So yeah, I did see this when I was younger, but I'm very grateful for the career I had. Okay, let me translate to the audience. แอนโทนีก็บอกว่าเมื่อตอนอายุ16นะครับเขาก็ยอมรับตรงๆว่าเขาก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จในถึงขนาดนี้แต่ในวัยอายุ16เนี่ยเขาก็คิดว่าเขามีความฝันที่จะต้องการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็ในวัยนั้นเนี่ยเขาก็ได้คิดแต่ว่าเขาต้องทำงานหนักแล้วก็ทำงานเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้ฝันของเขากลายเป็นจริงซึ่งเขาก็รู้สึกซาบซึ้งรู้สึกภูมิใจกับเส้นทางของเขานะครับงั้นเดี๋ยวเราต่อว่าแล้วเขามีคำแนะนำอะไรสำหรับเยาวชนน้องๆนะครับที่อายุช่วง 14-18 ปีที่กำลังฟังอยู่นะครับ So from that being said from your previous experience or the things that you said do you have any recommendations or advice for those who are only 14 or 18 years of age when exactly the same age as you were at that time? My advice would be to whatever you want in life at that age. If you want to be a professional athlete, if you want to be a doctor, if you want to pursue any kind of career, whatever you want to do, it's the dedication you put into that career. And I can't emphasize how important that is to every day. If you're thinking about what you want to do, to make action, don't just talk about it and think about it. You got to put in the work. You got to do action. It's very important. So in my career, my path, whereas sports, at 16, 14 even, it's when you're on that soccer field, for me, it was giving everything you had. It was each day trying to figure out how I can slowly get better as an athlete. And there's a lot of things you learn along the way, but as long as you have that drive to want to get better at whatever you do, that's a good start. Okay, perfect. So you were driven by your own dreams, right? Okay, let me translate. ครับสำหรับคำแนะนำจากแอนโทนีนะครับก็เขาบอกง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับกีฬาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับคือความฝันหรือความต้องการของน้องๆแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าอะไรก็ตามแต่นั้นเขาอยากให้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วก็ทำทุกวันทำมันจริงๆ take action นะครับไม่ใช่แค่ว่าแค่คิดหรือว่าพูดไปในแต่ละวันเขาต้องลงมือทำจริงๆนะครับแล้วเวลาที่เขาอยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ยเขาก็แค่คิดอย่างเดียวว่าเขาต้องทำงานหนักทำงานให้เต็มที่แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองนั้นพัฒนาไปเรื่อยๆในแต่ละวันจนกระทั่งไปถึงฝันนะครับคือเขาบอกว่าต้องมีแรงผลักดันครับผมคำถามต่อไปนะครับคำถามที่2คือเมื่อเขาผ่านพ้นในช่วงการเล่นในระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะครับไม่ใช่ขอโทษนะครับช่วงไฮสคูลมาแล้วเนี่ยอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาเลือก
การที่จะเล่นในระดับมหาวิทยาลัยแทนที่จะก้าวไปเล่นในในฐานะผู้เล่นอาชีพในฐานะสัญญาอาชีพเลยอย่างเช่นผู้เล่นในยุโรปในเอเชียนะครับ so Anthony the second question is was the factor that made you decided to join or to play as in college in college soccer instead of playing pros. Yeah, so when I was around 17, 18, like I said, my dream was to play professional soccer. So my mentality was after high school, I wanted to go play soccer for my living. But my parents and my dad really encouraged me to go to college. They told me that it's a great experience. It's something that you will look back in and say it's one of the best times of your life. And as a 17, 18-year-old, that's hard to imagine because all I wanted was just to play this sport. But it was my parents pushing me to say it's an experience that you won't regret and you need it. And looking back, I'm so happy I went to college. There's a lot of things I learned, but again, college is a great experience for young people in high school, coming from a teenager moving into adulthood. College is a great way to step and take those steps into adulthood, and I'll explain more in a little. สิ่งที่เขาเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เขาตัดสินใจเล่นในเลือกที่จะเรียนมหาวิทยาลัยทันทีก็เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือพ่อแม่นะครับของเขาในการแนะนำว่าอยากให้เขานั้นลองเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยดูเพื่อรับประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งทั้งในโรงเรียนแล้วก็ทั้งนอกสนามนะครับซึ่งเขาเองเขาก็บอกว่าเขาดีใจที่เขาได้ทำนะครับเขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยรวมไปถึงการเล่นฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยมันช่วยให้เขากลายเป็นเขาในวันนี้นะครับ Okay, let's say that you were talking about the experience in college soccer. What made you for the experience from the past that you were playing in the college days, right? What did you brought to your professional career and what helped you to be as you are now or to play as a professional? I would say a couple of things. One of the biggest things that helped me in college was learning about time management. When you go to college, you're on your own. You are living with people your age, your teammates, but you need how to learn to balance and manage your time correctly. So you have school, you have your sport, you have social events outside of school that friends want to go to, like some fun things, parties, things like this. But you need to learn how to manage all that together. And when you're an NCAA athlete, you have to maintain a certain grade level in order to play your sport. So for instance, our team was wanting us to keep a 3.0 GPA, which is pretty good grades. And in order to keep those grades, this is what allows you to play on the soccer field. So it was that ability to manage how can I spend time in school and keep my grades up and still manage time to play soccer and also manage time to give to my friends and things outside of school. So that college really helped me balance my time, and going into the professional career, it was easy. All you do is play soccer, but at the same time, you have a schedule, you know how to manage your soccer, how to put in the work off the field in the gym, and things also when you're learning is eating right. That's something else I'll speak about later in the MLS, but the biggest thing for college was learning time management, because that's a very important aspect of when you're going through life as well. Okay, thank you. เมื่อกี้นะครับผมก็ได้ถามไปว่าหลังจากประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียนหนังสือในระดับมหาวิทยาลัยนะครับควบคู่กับการเล่นฟุตบอลเนี่ยมัน
มันมีอะไรที่เขาพกติดตัวมาจากช่วงที่เขาเล่นฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยตลอดระยะเวลา18 ปีที่ผ่านมานะครับเขาก็เผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาได้เรียนรู้นะครับก็คือการจัดการเวลาหรือว่า time management นะครับเพราะว่าในการเรียนมหาวิทยาลัยแล้วควบคู่ไปกับการเล่นกีฬาเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยเขาต้องมีการจัดแบ่งเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนการฝึกซ้อมการลงเล่นรวมไปถึงงานทางสังคมต่างๆที่เขาอยากจะไปทำนะครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยในระดับ NCAA หรือว่าลีกมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยอาครอนที่เขาเรียนอยู่เนี่ยต้องการให้ผู้เล่นในทีมฟุตบอลเนี่ยต้องมี GPA หรือเกรดเฉลี่ยนะครับ 3.00 ขึ้นไปซึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เขาค่อยๆเรียนรู้ในการปรับตัวแล้วก็ปรับการใช้เวลานะครับในการเรียนแล้วก็การเล่นฟุตบอลในพร้อมๆกันซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้เขาพกติดตัวมาจนกระทั่งตอนเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับเขาได้เรียนรู้ว่าการบาลานซ์เวลาในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันควรทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการจัดตารางเวลาการฝึกซ้อมทั้งในและนอกสนามการเล่นเวทการเล่นยิมรวมไปถึงการกินนะครับคำถามต่อไปนะครับเราจะถามว่าเมื่อสิ้นสุดการเล่นในมหาวิทยาลัยของเขาแล้วเนี่ยประสบการณ์การถูกเลือกหรือว่าที่เขาเรียกว่า MLS draft หรือการเลือกระดับเลือกผู้เล่นจากมหาวิทยาลัยนะครับในลีกของ Major League Soccer ของสหรัฐเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างแล้วเขาจะแชร์ประสบการณ์ยังไงกับเรานะครับ Okay, Anthony, the fourth question is let's talk about your MLS days, your glory days back in the States. Can you tell us what was the experience like when you were picked by the Earthquakes and the experience about playing in the MLS? Yeah. So that was a very exciting day that you're like we talked about when you're 16 to 18 having dreams of playing soccer or football as your career. So that day when it became an actual reality that wow, a team wants me to help them to play this sport, and that's what I'm going to be doing for a living. It was a great feeling, unbelievable feeling. But the experience, wow, it was a big eye opener stepping from the collegiate level, which is the NCAA college, into professional level. Just because you see at the next level, you see men, you're working with grown men who have been professionals from 1 year, 2 years, all the way to some guys who are in the MLS for 12 to 15 years. So you see their professionalism, you see their work ethic in the sport. You see their dedication to their gym, to their eating. So many different factors that I didn't really realize the commitment part when I was in college. So for instance, when college, you can go have fun and maybe before games you're out late. Maybe in the professional level, when you see guys and they talk to you, if you're not performing well on the field, they'll tell you that your job is in jeopardy. Next year, you might not be a professional. So the commitment and dedication that you need to put at the next level and as a professional was through the roof. So that was a good experience learning and following guys in the MLS to see how dedicated they were to their sport. Okay, perfect. ครับสำหรับประสบการณ์ของแอนโทนีนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นมันก็ย้อนกลับไปในตอนที่เขาอายุ16เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาก็อยากเล่นแล้วจนกลายเป็นว่าวันนั้นก็มาถึงวันที่ฝันเป็นจริงนะครับการได้ถูกเลือกโดย San Jose Earthquakes นะครับเขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้ทำตามฝันนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีทีมที่ต้องการตัวเขาเพื่อไปช่วยทีมนะครับซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมากโดยมันเหมือนกับการเปิดโลกใบใหม่สำหรับผู้เล่นอย่างเขาในตอนนั้นนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่มาจากระดับมหาวิทยาลัยซึ่งมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับกับการเล่นเป็นอาชีพนะครับซึ่งเขาบอกว่าการที่ไปถึงในช่วงแรกๆเนี่ยการทำงานกับผู้เล่นเขาก็ต้องเจอผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงกว่าเขาอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นมาก่อนแล้ว 2-3 ปีหรือคนที่มีประสบการณ์ใน MLS กว่าแบบ10 กว่าปีนะครับเขาก็ได้สัมผัสแล้วก็ซึมซับความเป็นมืออาชีพจากผู้เล่นเหล่านั้นว่า
การเล่นฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยกับระดับอาชีพเนี่ยมันต่างกันในสิ้นเชิงนะครับเช่นในมหาวิทยาลัยนะครับเขาบอกว่าเขาก็สามารถมีเวลาในการพักผ่อนเล่นสนุกเที่ยวสนุกกับเพื่อนได้แล้วเขาก็ไม่ต้องกังวลมากสำหรับเกมกังวลนะครับแต่หมายถึงว่าไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่แต่ในทางกลับกันในระดับอาชีพแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับการเขาเห็นว่าความเป็นมืออาชีพของผู้เล่นเหล่านี้มันทะลุหลังคาไปเลยภาษาอังกฤษที่ through the roof นะครับคือแบบมันเยอะมากๆจนเขาก็ตกใจเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าการเล่นอาชีพนั้นมันต้องมีการทุ่มเทการเสียสละอะไรมากมายนะครับในการที่จะก้าวไปสู่ถึงจุดนั้นนะครับครับทีนี้แหละเราพูดถึงประสบการณ์ของเขาในการเล่นมหาวิทยาลัยแล้วก็ MLS ไปแล้วนะครับเราทราบกันดีว่าก้าวต่อไปนั้นเขาก็ได้เดินทางมายังประเทศไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนที่จะย้ายไปเป็นกัปตันทีมให้กับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเราจะมาถามเขาว่าการเป็นกัปตันให้กับทีมแบงคอกยูไนเต็ดหลายปีเนี่ยเขามีประสบการณ์อย่างไรและเขามีการแนะนำสำหรับคนไทยยังไงนะครับในการที่จะก้าวเจริญรอยตามก้าวเข้าไปนะครับ Okay, Anthony, the fifth question is that as everyone know, you were the captain of the Bangkok United for several years, and the experience that you had as a soccer player in the States and playing professional in the MLS as well. Is there any opportunity for a Thai football players, especially young players, who would follow your footsteps to be able to turn pro and to fill in your footstep? Yeah, I mean, I would say absolutely. It doesn't matter who you are or where you come from. It's a matter of putting in the work. For me, it was, like I said, when I went to MLS, it was watching older veteran players and watching their work ethic, seeing their integrity to the game. And it was me copying and figuring out their strengths and trying to use it in my half for my advantage. So when I saw guys coming to training early and then they're leaving late, I wasn't used to that, but I saw them do that day in and day out. And then you see they're in the league MLS for 10 years. There has to be some reason to that. And then you'll see on the other end some guys that don't put in the work. And then the next season, they're cut from the team. So you see, when you see these guys working and putting in work and dedication, it inspires you and it gives you the blueprint of how it should be done. And that's something I took in. So I would say to any Thai player, any person, that if you want to achieve something, it's a matter of really putting in that work. It's going to the gym. It's going to training early. It's trying to figure out how to improve your weaknesses. And eventually, I'm very grateful to be captain, but it's not something I thought I wanted when I was younger. I think me being a captain was figuring out that the blueprint before me was integrity, putting in the work, and that's what I did every single day. And Bangkok United saw that in me for many years. I was in Bangkok United for, I believe, 5 to 6 years before I became captain. So they saw 5 years of me consistently putting in work, showing my dedication. And that was the main factor that they said, hey, you need to represent this club as captain. People need to see you as captain because of how you put in work. And the young generation will look at you and say, this is how this guy did it. And they'll do the same thing as I did. They'll now put in the work. They'll put their heart and soul into the sport. They'll figure ways to get better with their weaknesses. So yeah, I mean, to wrap all that up, anyone can do it. Just put in the work, the dedication, and you got to have that drive for sure. Okay, something that's so inspirational for everyone in this room. Absolutely. Okay, let me translate to them.
ครับสำหรับแอนโทนีก็ได้ตอบว่าสำหรับประสบการณ์ในการเล่น BU หลายปีนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสในการเจริญรอยตามเขาเนี่ยใครก็ทำได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นทำงานหนักมากแค่ไหนหรือว่าทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขารักมากแค่ไหนนะครับเขายกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าการที่วันแรกๆที่เขาได้เข้าไปเล่นใน MLS เนี่ยเขาก็เห็นผู้เล่นอายุเยอะมากกว่านะครับที่ทำงานอย่างหนัก เช่นไม่ว่าจะเป็นการที่เขามาซ้อมก่อนแล้วก็ออกหลังเวลาซ้อมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าซึ่งตอนแรกเองเขาก็ไม่รู้ว่ามันเขาพวกคนเหล่านั้นเขาทำทำไมแต่สุดท้ายแล้วในปีต่อมาผู้เล่นที่ไม่ได้ทำงานหนักอย่างนั้นก็ถูกทีมปล่อยตัวหรือทีมตัดตัวออกนะครับเขาก็เลยดูว่าอ๋อจริงๆแล้วนั้นสิ่งที่ทำงานอย่างหนักเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราทุกคนควรจะยึดถือไว้ในหัวใจนะครับว่าเราต้องทำงานอย่างหนัก ไม่ว่ามันจะลำบากแค่ไหนเพราะว่าการทำงานหนักมันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับการเซต mindset ในตัวเองในการทำงานหนักนั้นเป็นสิ่งสำคัญซึ่งเขาก็ทำเอาสิ่งนั้นติดตัวมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเล่นในเมืองไทยนะครับซึ่งเขาเองก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเพราะเขาก็มักจะมาก่อนเวลาเสมอหรือออกเวลาหลังซ้อมเสมอซึ่งในขณะที่เขาอยู่ BU เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ทำอย่างนี้ตลอดมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในช่วง 5-6 ปีแรกเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้ทีมแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเห็นความทุ่มเทของเขาในการทำงานหนักอย่างนี้เขาเลยทีมเลยต้องการให้เขานั้นก้าวมาเป็นกัปตันทีมนะครับในการที่เป็นตัวอย่างของน้องๆหรือผู้เล่นคนอื่นๆสำหรับการทำงานหนักของเขาการทุ่มเทอ่าทั้งในสนามและนอกสนามการเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับซึ่งสิ่งนั้นเองเนี่ยเขาก็บอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นถูกได้รับเลือกเป็นกัปตันเขาก็เลยยิ่งเน้นย้ำนะครับว่าใครก็ทำตามได้นะครับแต่คนคนนั้นต้องมีความทุ่มเทความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ต้องทำให้อย่างเต็มที่ครับผม Okay, the last one, the sixth one. Would you like to say, let's say that, I mean, for the professional players, for the past 18 years, it was a long time already. Is there any experience or any certain things that you would like to redo it or do it again in your experience? That's a tough question, but you wanna say that you wouldn't change anything, and that's true. But at the same time, if I was to go back 18 years, yeah, there would be things you would change because of the experiences I had later on in my career. For me, the biggest thing I would say if I could go back would be even more commitment. It would be building a habit. So what I mean by that is incorporating good habits as a professional early on in my career. So going to the gym more often to work on little things. So for me, I was quick, but I wasn't the fastest. So if I was to go back, I would tell myself, go to the gym and work on your speed, your strength, and your legs. Consistently go to the gym and work on those things because that'll help you on later in life. So it would be building habits at a younger age that would help me in the future. And also another thing is food. I can't tell you how important food is, especially now when I was playing in my 30s. When I was younger, I was eating a lot of junk. Not junk, but wasn't the best food. I wasn't too mindful of it because you're young, you can run, it doesn't matter. But food is a big fuel for an athlete. It gives you that advantage on the field. It helps you run 90 minutes plus. It helps you have a better burst of energy. It helps your muscles repair better. It helps your muscles grow. So food is another thing. I would have a better diet when I was younger. So those things, the little details that when you're younger, you don't think matters, but they do really matter. And it sets you up to help you in the future. And also longevity. You play a lot longer if you have a better habit of routine with food and diet and gym. Okay. สำหรับคำถามเมื่อกี้นะครับก็ถามเขาว่าตลอดระยะเวลาประสบการณ์ที่เขาเล่นฟุตบอลเนี่ย
รวมถึงตอนเป็นนักเรียนเป็นเยาวชนรวมถึงเล่นอาชีพนะครับตลอด18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามองกลับไปแล้วเขาต้องการที่จะย้อนเวลากลับไปทำอะไรหรือไปบอกอะไรกับตัวเองในตอนนั้นนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็คงเป็นคำพูดปกติที่คนบอกว่าก็คงเราคงกลับไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขากลับไปเปลี่ยนได้จริงๆเนี่ยในตอนอายุ16 ถึง 18 ปีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปเปลี่ยนอะไรที่เขาไม่ได้ทำในตอนนั้นก็คือการสร้างนิสัยในการความต้องการที่จะทำงานอย่างหนักให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เขาทำหนักอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบนะครับแต่ว่าเขาอยากจะกลับไปบอกตัวเองว่าทำหนักกว่านี้อย่างเช่นเขายอมรับว่าเขานั้นวิ่งเร็วแต่เขาไม่ได้เร็วที่สุดเขาก็บอกว่าเขาก็อยากย้อนกลับเวลาไปบอกตัวเองว่าเอ้ยอยู่ต้องทำงานเข้ายิมนะต้องไปเล่นกล้ามเนื้อเพื่อฝึกซ้อมให้ตัวเองนั้นเร็วขึ้นหรือมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากขึ้นรวมถึงเขาก็อยากบอกว่าตอนอายุน้อยๆเขาก็อาจจะกินอาหารที่บางทีอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นกับการเป็นผู้เล่นอาชีพเท่าไหร่นะแต่เขาก็ยอมรับว่าถ้ากลับไปได้เขาก็อยากบอกว่าให้ตัวเองนั้นสร้างนิสัยของการเป็นมืออาชีพนะครับนิสัยในการทำงานก็คือการรักษาระเบียบวินัยของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยหรืออายุมากนะครับเขาต้องเมนเทนหรือว่ารักษาความเป็นมืออาชีพนั้นให้ได้มากที่สุดซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะเขาอยากกลับไปบอกให้ตัวเองว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั้นมันสำคัญมากนะครับที่มันจะส่งผลให้กับอาชีพของเขาในระยะยาวก็มันก็คือซึ่งจริงๆแล้วเขาก็อยากจะสื่อว่าเขาอยากให้ทุกคนนั้นเข้าใจถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับเช่นการกินการพักผ่อนซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการก้าวไปเป็นผู้เล่นอาชีพนะครับดังนั้นเขาก็อยากจะบอกน้องๆว่าการทำงานอย่างหนักความมุ่งมั่นแล้วก็การรักษาระเบียบวินัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นผู้เล่นครับ Okay, so that's the sixth question. So then, we'll open the floor for the audience that who might want to ask you something. Okay. ครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถถามแอนโทนีผ่านช่องแชทได้ทันทีนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามให้เองครับผมครับก็น้องแม่ครับมันมีน้องฝากคำถามมานะครับน้องบอกว่าในช่วงอายุนะครับในช่วงอายุ16นะครับเราเปรียบเทียบฝีเท้าเด็กไทยกับเด็กที่อยู่อเมริกาเนี่ยเราสู้เขาได้หรือเปล่าเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยกลัวว่าผมยังไม่เก่งเท่ากับพี่แอนโทนีนะครับสามารถที่จะให้เขาเปรียบเทียบได้ไหมครับว่าเรียกว่าฝีมือนะครับในกับเด็กไทยในช่วงอายุเนี้ยเราเป็นยังไงกับน้องๆที่อเมริกาบ้างครับครับผมขอบคุณสำหรับคำถามนะครับพี่ตั้ม Okay, there's a question from Mr. Tam. There's kids in here that want to know that can you compare the kids from the States and from Thailand at the same age for like 16, let's say 16 to 18. Is there any difference between these groups of players from the States and from Thailand? And because there is some young players in here that they say that they are worrying about their performance or their abilities. You know, they are not as good as you were when you were 16 to 18, and they were concerned about it. So is there any comparison or any advice that you would to make for these young players? Okay, that's a good question. In comparison to American kids or for me growing up, I'll say the way I grew up when I was 16 was I was playing soccer on average 5 days to 6 days a week, right? So it's a lot of just playing the game. It's getting out there, playing with friends. It's getting out there with a team and playing. It's also slowly starting to learn quickness, right? You're at 16, your muscles are slowly starting to develop more. So the sooner you can also learn quickness with your feet and agility, I would say that is a very important part of soccer and moving forward. So
that's just like a speed training, and you can learn this online. You can learn this with your coach and work on it. It's just the quickness of feet, change of direction that really helps. I mean, if you watch some of the best soccer players in the world, even like Lionel Messi, the center of gravity and his quickness, doesn't matter who he's playing against, but his shift in speed left to right, nobody can keep up with him. And for a Thai player, when I came to Thailand, I saw that quickness in the Thai league. When I was in the MLS, American players, they were much bigger than me, much stronger than me, but they didn't have that agility of quickness. So that's a competitive advantage that I would say take advantage of. Learn how to be quicker, how to change direction faster. Especially around 16, 17, 18. This is where you can put in that work and little details to improve. But also, it's like I said before, it's playing 5-6 days a week, as much as you can, every day getting better. Okay, so you say that as you're American playing soccer as a teenager, you play more often than the average of Thai kids when you met that? Did we say that? Well, I'm not sure how much Thai kids play. When I was living in Thailand, and I think Bangkok United's academy team, they were practicing, I think, 3 to 5 times a week. So they're practicing a lot too. But it's also when you're not practicing with your team, go out with some friends. Go with some friends, kick a ball around, just have fun. There's definitely ways you can still practice and get better. You don't have to be with a team. You can be with yourself. When I was younger, I always had a ball around my house. I'd go outside and juggle. So there's a lot of things you can do, and you don't have to be with a team, but just staying active as well. Okay. Despite the collective performance of the team, you're playing in the team, right? Let's talk about the difference between the individual skills of a young Thai player, as you said earlier, that you have experienced that with in the BU Academy. And how would you describe the difference between those groups of players and your time when you were a kid? Is there any difference between who is better? Let's say in that way. Wow, who is better? Well, when I was 16, I was actually playing with the under 16, under 17 U.S. national team. So I was playing with very good kids when I was 16. And I mean, it's hard to compare that to a Bangkok United's academy team. But I will say that when I came to Thailand, I will continue to emphasize this. When I came to Thailand with the top Thai players in the Thai league, like Jay, like Thirathon, these are the guys that I saw. They had something that some American kids didn't have, which was quickness and fitness. They were very fit. They could run all day. I couldn't believe how fit these guys were. And I think it's because these guys were training all the time. They were always playing. When I spoke with when I was in Buriram, Thirathon, he was my roommate. So me and him became really good friends. He was telling me he was always playing, always outside, playing futsal, playing with his team, were his friends. And I think that's why he maintained such good fitness. So again, it's always being out there, and you don't want to compare at 16, because at 16 you're still growing. You don't know the player you're going to be. You're still growing as a player. You're still trying to keep up with whoever's older than you. So you shouldn't really compare, but just how can you improve your skills? Okay, thank you. ครับก็แอนโทนีก็ได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะเทียบเด็กอายุ 16-18 ปีนะครับในวัยเดียวกันเนี่ยกับระหว่างเด็กไทยกับเด็กสหรัฐเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เด็กแต่ละคนนั้นสามารถ
มีเวลาในการที่จะเติบโตเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมนะครับฉะนั้นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะแต่ถ้าสิ่งที่เขาเห็นนะครับในการที่เขามาประเทศไทยครั้งแรกเขาได้อยู่กับผู้เล่นเก่งๆมากมายของไทยลีกนะครับอย่างเช่นที่เขายกตัวอย่างคืออุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับแล้วก็เจชนาทิพย์เขาบอกว่าสองคนนี้มีสองสิ่งที่คนสหรัฐไม่มีก็คือความเร็วแล้วก็ความฟิตนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ของเขามากในตอนนั้นเพราะเขาไม่เคยเห็นผู้เล่นที่ฟิตแล้วก็สปีดไวขนาดนี้มาก่อนนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตอนที่เขาเล่นที่ MLS เนี่ยเขาถือว่าเขาเร็วแล้วนะเพราะเขาเป็นตัวเล็กเขาตัวเล็กกว่าคนอื่นใช่ไหมครับแต่เขาพอมาเจอเจกับอุ้มเขาก็ยอมรับว่าสองคนนี้มีความฟิตมากๆแล้วก็มีสปีดบอลที่เร็วนะครับซึ่งเขาเองก็เทียบเองว่าในช่วงอายุของเขานะครับช่วง16-18เนี่ยเขาก็แนะนำว่าเขาเองเล่นฟุตบอลประมาณ 5-6 วันต่อสัปดาห์ในวัยนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับทีมนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับนะครับในแต่ละวันค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อยๆโตขึ้นตั้งแต่เด็กหรือว่าสปีดบอลทักษะต่างๆในการเล่นฟุตบอลนะครับที่เขาเก็บเกี่ยวมาในตอนเด็กมันช่วยให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะเปรียบเทียบเด็ก2ประเทศนะครับแต่เขาก็แนะนำว่าอยากให้คุณนั้นอยากให้น้องๆนะครับฝึกฝนตลอดเวลาแค่ออกไปข้างนอกเล่นฟุตบอลถ้ามีฟุตบอลในบ้านก็เอามาเดาะมาเลี้ยงฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับคือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้ได้มากที่สุดครับครับคำถามจากน้องภูรินนะครับหรือคุณภูรินนะครับอยากทราบว่าความแตกต่างสปีดบอลไทยลีกกับ MLS ครับได้ครับAnthony so there's a question from the floor Yes. from Mr. Purin. He want to know that the speed difference between the ball speed difference between Thai League and MLS. The Ball pace of speed the game. difference. Yeah. Pace of the game. One of the big things that I noticed when I came from MLS to Thai League was I kind of went over it before, but it was in the MLS, there's a lot of bigger physical guys. And when it comes with bigger physical guys, they lack a little bit of fitness. And that's one thing I noticed when I came to Thailand, that Thai players are very fit, especially in the conditions of Thailand. It's very hot and humid. So fitness was a big factor when I first came to Thailand, trying to adapt to the Thai fitness. As far as speed of play and ball movement, the top teams in Thailand, the Buridams, the Mongtongs, even now the Bangkok Glass, their ball speed and their movement is up there with MLS. They're really up there. They can move the ball. They have good players, good midfielders. The one thing I will say in MLS is their strikers are very good. They have big, strong strikers, and in Thai League lacks a lot of true strikers. But in the midfield and the defense, there's a lot of good players in that area in Thailand. So in comparison, I would say very similar, but American players are just a little bigger and stronger. But they do lack that little speed and fitness where Thai people make up for it. It's hard to keep up in Thailand. You guys know it's hot in Thailand. So if you're not fit, you're not keeping up. So you got to be really fit to play in Thailand. Okay, thank you. ครับสำหรับคำถามสปีดบอลนะครับอันนี้ก็บอกว่ามันแทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับมันแทบจะคล้ายๆกันแต่ว่าอย่างที่เขาบอกนะครับว่าผู้เล่นใน MLS เนี่ยมันมีผู้เล่นที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็แข็งแกร่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นไทยไม่มีแต่ผู้เล่นไทยก็ทดแทนด้วยความเร็วแล้วก็ความฟิตที่มีนะครับเขาก็บอกว่าท็อปทีมในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเมืองทองบุรีรัมย์หรือในตอนนี้BG นะครับก็มีสปีดบอลที่เร็วพอสมควรนะครับซึ่งใกล้เคียงกับ MLS มากแต่ใน MLS เนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือกองหน้าใน MLS เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับผู้เล่นในประเทศไทยเพราะว่าผู้เล่นในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคุณภาพมากในบริเวณมิดฟิลด์หรือว่าแผงหลังนะครับเป็นต้นฉะนั้นเขาก็บอกว่าไม่ต่างกันมากครับผม
สักครู่นะครับ Okay, so the very last questions, not the questions exactly, but we would like to ask you something that if these young players have a chance to go abroad to study in the States, you know, and in high school or in college, is it going to be a great opportunity to help them to qualify or to grow up as a player to from high school to college, or and in the end as playing pros? Is it going to be better than staying in Thailand? As far as opportunity, I would recommend it. I might be a little biased because I went through that system and I really enjoyed that system, the high school and college experience in the US. But I would say yes. I would say that you should definitely pursue that. And there's many reasons. Number one, for me, it was the experience. It was the experience of in college, you're representing a school in your sport. And that feeling you have and passion you have for representing a school, and your school fans come out and support you. And it's also the relationships and the networking you have while you're in college. You'll understand that you meet a lot of people, and down the line, those people you'll keep for life. And who knows where you'll need those people later. Maybe it's a great friendship forever. Maybe it's a business adventure one day that you propose from a friend in college. The greatest thing about college is that there's thousands of kids and students your age, all on a campus, trying to find their way in life. You know, trying to go from high school to college. It's you're learning how to be an adult, but you're not alone. You're on a campus with thousands of kids doing the same thing you are, and that experience is great because you all are doing it together. And it's hard to explain, but that college experience when I was there for 4 years was one of the best times of my life. Put aside my professional career, I wouldn't take my college experience over anything. I met some of my best friends are in college. Even a lot of people you'll hear, they meet their wife or their husband in college. It's just a great experience, all around experience that I would say that if you have the opportunity to do it, absolutely do it. So yeah, Okay. I would say yes. Okay, thank you. ครับสำหรับแอนโทนีก็เลยตอบว่าถ้ามีเขาพูดถึงเรื่องโอกาสนะครับถ้าน้องๆทุกคนในที่นี้มีโอกาสเขาก็อยากให้ไปนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่กีฬาอย่างเดียวนะครับในสิ่งที่เขาได้เขาแนะนำว่าสิ่งที่เขาได้จากมหาวิทยาลัยที่สหรัฐนั้นมันมากมายแค่ไหนนะครับเขาก็บอกว่ามันมีเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้อีกแล้วเขาก็ยิ่งเน้นเลยนะครับว่าถ้าไม่นับประสบการณ์เรื่องการเล่นอาชีพของเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่แลกอะไรกับประสบการณ์ที่เขาได้จากในรั้วมหาวิทยาลัยเลยตลอด4 ปีเขาบอกอย่างนี้นะครับมันก็ยิ่งเน้นเขาก็ยิ่งเน้นบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้กับมหาลัยการเป็นตัวแทนมหาลัยการที่มีเพื่อนๆในมหาลัยเข้ามาเชียร์ในสนามอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องในสนามเนี่ยคุณก็ได้สร้างเครือข่ายเพื่อนๆนะครับในระดับมหาวิทยาลัยคุณสามารถสร้างเพื่อนจะได้พบเจอคนที่ในสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทคุณอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ดีที่น้องๆถ้าน้องๆได้ไปอยู่เนี่ยมันจะอยู่ในสถานที่ที่ทุกคนนั้นเด็กวัยเดียวกันต้องการที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากในการที่จะเติบโตในเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่การที่ทำอะไรกับคนอื่นมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับเขาบอกอย่างนั้นว่าถ้าไปได้เขาก็อยากให้ไปครับ Ooh, and I also want to point out that, and the other thing of college is the learning too. Of course, you're getting a great learning experience in school, a good education, and I can't also
this is very important because even though I became a professional and I use that as my career path, it's always nice for me that I had my education as well. I have my education, I have my degree in college, and no matter what, nobody can take that away from me. Because sport, it's a short window for an athlete. Who knows? I think the average professional plays, I think it's around 3 years. If you're a professional, that's the average. So after that, you need an education. You need something to fall back on. And if you go to school in America, you'll have that education. You'll learn different fields. You have the opportunity to choose what major you want. If you want to be in science, if you want to go into medical school. For me, I was a sport science with a minor in business. So I learned different aspects of business and sport. And I can use that after I'm done playing soccer. So it's definitely important to not forget that when you're in college, you're getting a great education, which you'll have for the rest of your life, and you'll be very proud going down the road. Okay, thank you for that. แอนโทนีก็ได้เสริมเล็กน้อยนะครับในเรื่องการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยที่สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่านอกจากเรื่องที่เขาพูดมาครับการศึกษาที่เขาได้รับก็สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเลือกในการที่จะเป็นผู้เล่นฟุตบอลนักฟุตบอลอาชีพแต่เขาเองนั้นก็ต้องมีแผน2ก็คือการที่เขานั้นต้องเรียนให้แล้วก็มีปริญญาในมือซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่คนไม่สามารถเอาไปจากเขาได้ก็คือปริญญาใบนั้นซึ่งจะเป็นสิ่งที่เอาให้เขามาเลี้ยงอาชีพแล้วหลังจากการเป็นผู้เล่นอาชีพนะครับซึ่งเขาก็เน้นย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าระยะเวลาเฉลี่ยในการเป็นผู้เล่นอาชีพเนี่ยมันสั้นมากเพียงแค่3 ปีเท่านั้นดังนั้นเขาบอกว่าการที่น้องๆหรือว่าใครหลายๆคนนะครับได้รับประสบการณ์หรือว่าการศึกษาที่ยอดเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐเนี่ยจะช่วยให้เขามีทางเลือกแล้วก็มีสิ่งที่เขาสามารถต่อยอดได้ในชีวิตนะครับจากการเรียนในมหาวิทยาลัยซึ่งมันมากกว่าการเป็นผู้เล่นอย่างเดียวครับผมโอเคครับก็ขอบคุณวันนี้เวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะฮะขอบคุณทางแอนโทนีนะครับแล้วก็แบงค์ด้วยนะครับในเรื่องของกิจกรรมของเราวันนี้ครับเรามีอีกประมาณ 2-3 นาทีครับอยากจะพูดคุยให้โค้ชตั้มนะครับทักทายน้องๆสัก1 นาทีครับโค้ชตั้มครับครับก็ขอบคุณแอนโทนีอีกครั้งนะครับthanks for come to join with us ครับแอนโทนีก็อย่างที่บอกครับน้องๆครับทุกคนมีความฝันนะครับที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงเอาตัวอย่างนะครับจากพี่แอนโทนีเนี่ยเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็หากมีโอกาสนะครับที่จะเดินทางไปศึกษาต่อหรือน้องๆอยากจะได้รับคำปรึกษาในเรื่องการลงทุนเรื่องกีฬาควบคู่กันไปด้วยครับสามารถที่จะอย่างที่บอกครับคือสามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางเราได้นะครับแล้วก็ทางพี่ๆเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษานะครับว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อาจจะเป็นคนที่2นะครับที่ก้าวเดินตามรอยพี่แอนโทนีนะครับก็ฝากน้องๆเอาไว้ด้วยนะครับตั้งใจสู้ๆครับครับผมขอบคุณครับโค้ชตั้มครับCEO ของเราครับคุณจอร์จครับผมสวัสดีครับคุณจอร์จครับ Thank you guys สวัสดีครับ Oh thank you ครับแอนโทนี thank you ครับ Thank you all appreciate the time แอนโทนีครับครับคุณจอร์จอยู่ในสายกับเราไหมครับคุณจอร์จน่าจะหลุดไปนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณแบงค์มากนะครับแบงค์นะครับก็ในฐานะเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับแบงค์อยากจะแชร์อะไรตรงนี้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนแล้วก็กีฬาครับครับก็อย่างที่แอนโทนีบอกนะครับว่าที่สหรัฐเนี่ยการเรียนกับกีฬานั้นควบคู่เขาให้ความสำคัญกับการที่ทั้ง2 สิ่งเนี่ยต้องเดินทางไปขนานพร้อมกันนะครับดังนั้นก็อยากแนะนำว่าถ้าน้องๆนะครับอยากที่จะมีประสบการณ์ในการเรียนที่ประเทศสหรัฐในการรับเขาเรียกว่าการศึกษาที่จากประเทศระดับต้นๆของโลกนะครับรวมไปถึงประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลหรือกีฬาอื่นๆที่น้องๆอยากจะทำตามความฝันนะครับสหรัฐเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางที่ดีสำหรับน้องๆนะครับในการที่จะได้รับประสบการณ์นั้นแล้วก็การมีความสุขกับการเล่นกีฬาที่น้องๆรักครับผมโอเคครับ
แบงค์ครับสุดท้ายแล้วอยากให้แบงค์ถามแอนโทนีหน่อยครับว่าอยากฝากอะไรถึงน้องๆคนไทยไหมครับครับผมAnthony last one let me bother you for one last time okay No problem. Is there any words that you like to make to the audience in this Zoom session that is there any advice or any words that you were given to these parents and young players? My last bit of advice for I guess for parents is to also listen to your kids. I know you want what's best for your kids, but also just listen to them. See what they really want to do in life. And whatever they want to do, I would say just support them, be behind them, encourage them, do what you can, because if they deep down don't want to do what you think they want to do, they're not going to succeed. They're doing it for you. So figure out what your kids want and what they really want to do and push them in that field, whatever it may be. And then for kids, again, find your passion, whatever you love to do. But when you find it, don't give it up easy. Work hard for it. And I would say just every day, just continue to push yourself. I can't tell you right now how important it is at a young age to have a mindset of always working for your goals. So don't be lazy, don't be content. Push for your goals, take risks, don't be afraid to fail. Failure is something that's good, because when you're failing, you're taking risks and you're learning. So I'd say don't be afraid to fail, push, and whatever you do, best of luck. Okay, that's a great advice. That's a great things to say. Let me translate it to the parents and the kids. Good luck. แอนโทนีก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆในที่นี้นะครับว่าสำหรับผู้ปกครองเองเขาก็อยากแนะนำว่าอยากให้รู้จริงๆว่าลูกของผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับว่าต้องการที่จะเล่นหรือรักอะไรจริงๆนะครับแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาต้องการนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่รักเขาก็จะไม่ได้มีความสุขเขาก็แค่ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ความสุขตัวเองดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ทราบว่าน้องๆนั้นรักอะไรจริงแล้วถ้าสนับสนุนน้องเขาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับส่วนสำหรับน้องๆเองเนี่ยเขาก็อยากแนะนำว่าให้หาสิ่งที่รักหรือหาแพชชั่นที่เขารักนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วพอทำแล้วเนี่ยอย่ายอมแพ้ง่ายทำงานอย่างหนักลองใช้เวลากับมันดูสักตั้งหนึ่งเพราะว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมีผลเจริญงอกงามออกจากสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่แอนโทนีอยากฝากถึงท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ thank you Anthony ครับแล้วก็ขอบคุณแบงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม Thank you guys สวัสดีครับสวัสดีครับ My pleasure สวัสดีครับ Thank you ครับก็ขอบคุณนะครับแอนโทนีจริงๆแล้วก็ขอบคุณแบงค์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับทั้งหลายท่านนะครับที่เข้ามาฟังในไลฟ์ของเรานะครับแล้วก็เรายังบันทึกไลฟ์ตรงนี้ไว้นะครับเข้าไปดูใน Facebook หรือใน YouTube ของเรานะครับมีเรื่องราวที่จะพูดคุยอีกมากมายครับเส้นทางของความสำเร็จเนี่ยมีหลากหลายเส้นทางครับบางคนมองไปที่ยุโรปบางคนมองไปที่เอเชียนะครับอเมริกาก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างที่แอนโทนีได้พูดนะครับก็มีทั้งเรื่องของการเรียนควบคู่กับเรื่องของการเล่นกีฬาไปพร้อมๆกันรวมถึงได้ทุนด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ Agency College Recruit Webinar ของเรานะครับเราจะเจอกันในทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์แล้วก็จะมีรายการพิเศษแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับรักษาสุขภาพครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ US College Sports Camp Asia is a program which offers opportunities to children Asia and youths with sports talent to showcase their potential to seize educational opportunity in the United States, where their sports abilities will be enhanced, as well as opening up their educational horizon. For additional details, please contact us at line ID at US College Camp Asia, www.uscollegeshowcaseasia.com, email
info@uscollegeshowcaseasia.com or call us on 063 702 1222 or 094 920 4794. And please follow our activities at Facebook, US College Sports Camp Asia, YouTube, US College Sports Camp Thailand. Come and join the youth dream with us. US College Sports Camp Asia. Increase educational opportunities, creating athletes to international level.